ใช้แรกของเราโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมแม็กฟิชชิ่งหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เราจะมาแบบตีหมายเดิมนะครับตีหมายเดิมมาเก็บตกหมายเดิมวันนี้ใช้เป็นสปินเหมือนเดิมครับใช้เป็นคัน7 ฟุตนะฮะแล้วก็เหยื่อเหมือนเดิมเลยกิ้งก่าคู่ของนันนิกอามันโดเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวไหมวันนี้ขอสัก5 แต้มพอวันนี้ช่วงเย็นนะครับเรามาตกช่วงเย็นดูโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยได้ไหมมีตัวแน่นอนครับบ่อนี้แต่ไม่รู้จะกินไหมครับเห็นตัวแล้วเมื่อกี้ไม่รู้จะตกเด็ดไม้แตกครับไม้แตกตียากนะครับมันตีได้แต่ขอบโอเคไปขิงผมหน่อยครับนี่ครับใช้แรกของเราครับนี่ประมาณครึ่งขีดนะครับขิงหน่อยใครมีบ้างครับตัวนี้ติดเลยโอ้โหตาเลือดตาถูกตานะครับผมจะปล่อยนะฮะตัวนี้โอเคปล่อยบ่ออื่นจ้ะเดี๋ยวมันจะปล่อยบนนี้ไปโอเค ไม่ ค หั รับวเราะก็ไม่ได้นะ เราได้เต็มแรกนะอันนี้คือนับเต็มนะครับนับเต็มกันนะฮะไม้เดียวโดนอ่ะคิดหายแล้วครับรอชมเต้นต่อไปโอเคทุกคนนี่หมายนี้มันน้ำมันตื้นนะครับแล้วก็ที่มันแคบนี่มีโอกาสกัดเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันโอกาสกัด 90%อ่ะนั่นโอเคผมขอปลดก่อนกัดนะทุกคนเมื่อกี้กัดนี่ปลดมาครึ่งเดือนกัดนะครับบอกแล้วมี 90% มีแน่มีกัดแน่ไม่รู้จะหายไหมนะไม้แตกกันแล้วกัดนะครับกัด
ลาส่วนใหญ่มันจะระแวงนะครับทุกคนก็มีคนตีเยอะบางทีอะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ น้ำจะลดหน่อย แต่ดีแล้วแหละโอ้โหกัด2 ไม้ศูนย์เลยหายเลยครับกัด2 ไม้เย่ นี่ครับทุกคนน้ำตื้นแบบนี้แหละน่าลุ้นแค่นี้ หาง บอกเลย บอกแล้วมันน่าลุ้น เรียกมีนี่ น่าลุ้นครับน่าลุ้นครับ ตัวใหญ่ด้วย ไซส์ประมาณในนี้ก็ไซส์ประมาณ4-5 ขีดประมาณครึ่งโลอ่ะก็ใหญ่ได้สักครึ่งโลอ่ะเรามาดูกันได้ตัวไหมขอรักตัวไม้นี้ขอตัวเดียวติดด้วยสวย ไอ้ยะหลุดโอ้โหหลุดครับทุกคนเอ้ยประมาณครึ่งโล สี่ อ่ะ ขีด ประมาณครึ่งโลเอาใหม่ต้องเอาใหม่ครับ ว่ายอยู่ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ไม่รู้ไม้จะแตกเลยไหมทุกคนกลัวไม้จะแตกอ่ะตามโอ้โหวัดตัวโลอ่ะเมื่อกี้ก้าวได้ทุ่มไหม เห็น ได้ทุ่มใช่ อืม ไม้แตกแล้วครับตามครับ เฮ้ยตามตามเฮ้ย ตามครับ ตามเฮ้ย ตามครับ ตาม ตามครับเชี่ยไม่กัด อุ้ยตามน่าจะตัวใหญ่อยู่ เด้มันเห็นไหมเด้มันตาม นั่นปลาย้อนนะ ดูครับมีตัวตามนะครับเมื่อกี้ รู้มั้ย สรุปไม้ยังไม่แตกโอ้โหตามไม่กัด
ย้ายไปอีกฝั่งนะโอเคสรุปวันนี้ไม่ได้แต้มนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปบาย